มันมาบุก construction site ไปลุยกันเลย construction site นะครับมันจะมีสองรูปแบบนะรูปแบบนี้รู้สึกว่าจะมีต้องไปซ่อนจะไม่ติดอะไรเจอพอดีเลยมันลงพอดีเสร็จร้อยใช้เวลานิดหน่อยได้ปืนได้ลูกปืนมาครับ เยอะครับแบบนี้เทียบของกินก็ไม่เล่นตกก่อนเลย
แล้วค่อยมาเอาอันนี้ในวันหลัง